ครับหลังจากเพิ่นเกี่ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเอาเข้าขึ้นรถเด้อครับครับมื้อนี้เกี่ยวเข้าท่ามกลางบรรยากาศลมเย็นเย็นครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับวันที่2ธันวาคมครับเอามาครับเบิ่งคนล่าหนูไปน้ำครับเอาครับมาเบิ่งคนล่าหนูครับเอาแผนกเกี่ยวเข่าแผนกไล่หนูครับครับรถเกี่ยวเข่าไทยเสียงย่นการเกษตรครับต้องเสียสร้างตำบลน้องหินอำเภอมุกสวงจังหวัดระยองครับครับมื้อนี้ไปเกี่ยวหน้าพญเฒ่าเที่ยวแรกเลยเห็นป่ะครับมื้อนี้เที่ยวแรกเลยวันที่2พฤศจิกายนมื้อนี้เขาเพิ่นตั้งงามดีตัวล่ะ
ครับมื้อนี้วันที่2พฤศจิกายนกำลังเกี่ยวเขาไอ้พ่อใหญ่เฒ่าอยู่ครับบ้านแม่นี่แหละครับเขาเพิ่นงามตัวละครับเขาตั้งดีครับเกี่ยวเขาด้วยรถไถเสียงยนต์การเกษตรครับของเสียสร้างตำบลหนองหินครับไปชมต่อครับมันละไปต้องเสียไม่ให้เท่ามันละบ่มันละบ่เพิ่นนี่ไปไผบัดนี่ ไปก็ไม่เลยครับ ไปแหล่พูดอ่ะหน้าคว้างพูดอ่ะครับสุดท้ายนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไว้อย่าลืมกดติดตามเร็วแชร์ก่อนครับมีสารแม่นะครับหักก่อนครับทีนี้คอยโดนๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม